สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นกางเกงขา4ส่วนเอวสูงมีกระเป๋าข้างนะคะเหมาะสำหรับใส่ในวันสบายๆไปเริ่มกันเลยค่ะริมกระดาษวัดเข้า5เซนขีดเป็นเส้นเอวริมกระดาษวัดเข้า5เซนขีดเป็นเส้นข้างนะคะจากเส้นเอววัดเข้า25เซนขีดเป็นเส้นเป้าลึกจากเส้นเอววัดเข้า54เซนขีดเป็นเส้นเข่าและวัดจากเส้นเป้าลึก48เซนขีดเป็นเส้นปลายขานะคะจากเส้นข้างวัดเข้า 21.5 เซนขีดเป็นเส้นกลางหน้านะคะจากเส้นเป้าลึกวัดขึ้นมา 7.5 เซนเป็นเส้นแนวเป้าจากเส้นกลางหน้าวัดออก 5.5 เซนจุดไว้นะคะจากจุดเป้ายื่นถึงเส้นข้างแบ่งครึ่งวัดให้เท่ากันขีดเป็นเส้นกลางขารอบเข่าวัดออกจากเส้นกลางขาข้างละ 9.5 เซนจุดไว้นะคะปลายขาวัดออกข้างละ 7.5 เซนจุดไว้ขีดเชื่อมจุดขีดมาที่เส้นเข่าขีดเชื่อมจุดขีดไปถึงเส้นแนวเป้าด้านข้างเส้นกลางหน้าวัดออก 0.5 เซนที่เส้นเอววัดเข้า 1 เซนขีดเชื่อมจุดขีดเป็นเส้นตรงนะคะเสร็จแล้วแบ่งครึ่งวัดเข้า1 เซนแล้ววาดโค้งเป้าหน้าให้ผ่านจุด1 เซนนะคะเอว 18.5 เซนจุดไว้วาดโค้งสะโพกด้านข้าง
จากเส้นเอววัดขึ้น1 เซนจุดไว้นะคะวาดโค้งไปที่เส้นกลางขาวาดโค้งไปที่เส้นกลางหน้าวัดขึ้นไป 0.5 เซนนะคะวัดจากเส้นกลางขาออกไป2 เซนแล้ววัดเกล็ดกว้าง2 เซนแบ่งครึ่งเกล็ดแล้วขีดเส้นตรงเกล็ดยาว8 เซนนะคะแล้วขีดเส้นเกล็ดจากจุดเป้าไปถึงเส้นเข่าแบ่งครึ่งวัดเข้า 0.5 เซนแล้ววาดโค้งขาเล็กน้อยเส้นเป้าลึกไปจนถึงเส้นเข่าแบ่งครึ่งวัดเข้า 0.5 เซนตรงจุดนี้เราจะวาดโค้งออกมาเล็กน้อยแล้ววาดโค้งตามจุดไปถึงเส้นเข่ากระเป๋านะคะจากเส้นเอววัดเข้า3 เซนจุดไว้จากเส้นเอววัดลงไป 13.5 เซนวาดโค้งปากกระเป๋าจากแนวเส้นวัดลงไป2 เซนเป็นแนวเส้นก้นกระเป๋าแล้ววัดขึ้นมา5 เซนวาดโค้งก้นกระเป๋าปิดเกล็ดแล้วกลัดเข็มหมุดไว้นะคะแล้วใช้กระดาษรองข้างใต้กลิ้งเส้นก้นกระเป๋าเส้นข้างเส้นเอวกลิ้งปากกระเป๋าเส้นนี้ยังไม่ต้องกลิ้งนะคะเมื่อ Copy เสร็จแล้วขีดเป็นเส้นตรงได้เลยจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะแพทเทิร์นชิ้นหน้าของเราเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะสร้างแพทเทิร์นชิ้นหลังทับซ้อนชิ้นหน้าไปเลยค่ะจากเส้นเป้าหน้าวัดเข้า1 เซนจุดไว้จากจุดนี้วัดออกไป24 เซนจุดไว้นะคะเส้นกลางขาวัดออก 1.5 เซนจุดไว้เช่นกันจากจุดนี้มาที่จุดนี้ได้เท่าไหร่วัดออกไปเท่ากันจะเป็นเส้นเป้ายื่นหลังจุดไว้นะคะเส้นเข่านะคะวัดออกข้างละ 11.5 เซนปลายขาวัดออกข้างละ 9.5 เซนจุดไว้นะคะเสร็จแล้ววางไม้บรรทัดจากจุดปลายขาถึงจุดเส้นเป้าแล้วมาร์กตรงจุดนี้ไว้แล้วขีดเชื่อมจุดเข่าไปที่จุดปลายขา
ขีดเชื่อมจุดเส้นเป้าถึงเส้นเข่าด้านข้างขีดเชื่อมจุดเข่าถึงปลายขาเชื่อมจุดสะโพกถึงเส้นเข่านะคะวัดลงมา 0.5 เซนจุดไว้เสร็จแล้วขีดไปที่เส้นกลางหน้าเป็นแนวเป้ายื่นด้านหลังแล้ววาดโค้งเป้าหลังเลยค่ะจากเส้นกลางหน้าวัดเข้า 2.5 เซนขีดเชื่อมจุดเลยค่ะจากเส้นเอววัดขึ้นไป 2.5 เซนจุดไว้ก่อนนะคะวัดเส้นเอวกว้าง 19.5 เซนจุดไว้จากเส้นเอววัดขึ้น 1 เซนจุดไว้วาดโค้งสะโพกด้านข้างแล้ววาดโค้งเส้นเอวหลังให้ผ่านเส้นข้างชิ้นหน้านะคะแล้วขีดตรงไปที่เส้นข้างชิ้นหลังมาต่อกันที่เกล็ดหลังนะคะเส้นเอวแบ่งครึ่งจุดไว้ก่อนนะคะจากนั้นวัดจากเส้นเป้าหลังมาที่จุดแบ่งครึ่งแล้ววัดให้เท่ากันขีดเป็นเส้นตรงเกล็ดยาว 12 เซนเกล็ดกว้าง 3 เซนขีดเป็นเส้นเกล็ดนะคะจากจุดเป้าถึงเส้นเข่าแบ่งครึ่งวัดเข้า 0.5 เซนวาดโค้งขานะคะด้านข้างแบ่งครึ่งขาเหมือนกันวัดเข้า 0.5 เซนจุดไว้วาดโค้งขาด้านข้างเส้นโค้งคือเส้นที่เราใช้จริงนะคะเสร็จแล้วนะคะแพทเทิร์นชิ้นหน้าและชิ้นหลังส่วนแพทเทิร์นชิ้นหน้าเป็นสีดำนะคะเวลากลิ้งมาร์คที่เส้นเข่ากลิ้งให้รอบมาร์คที่เส้นเข่าแล้วก็จุดแนวสะโพกกลิ้งกระเป๋ากลิ้งเกล็ดกลิ้งเอวกลิ้งให้รอบแพทเทิร์นชิ้นหลังจะเป็นเส้นสีเขียวเวลากลิ้งมาร์คที่เส้นเข่าไว้กลิ้งให้รอบมาร์คเส้นเข่ามาร์คแนวเป้ากลิ้งเอวโค้งเป้าหลังและเกล็ดด้านหลังส่วนของซิปด้านหน้าซิปจะยาวประมาณ 6-7 นิ้ววัดจากเส้นเอวลงมาจุดไว้ตามตำแหน่งที่ต้องการแล้ววัดเผื่อซิปออกไป 3.5 เซนนะคะ
แล้วก็มีแพทเทิร์นกระเป๋าที่ทำเสร็จแล้วนะคะแพทเทิร์นกางเกงขา4ส่วนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ